ผลักตัวเขาออกจากกัมพูชาออกไปเรื่อยๆและตัวเขาจะไม่มีกำลังพลเข้ามาเติมอีกเลยเมื่อเขมรแดงสิ้นอำนาจครับกัมพูชาถูกครอบครองโดยรัฐบาลหุ่นของคนต่างด้าวก็คือจากเวียดนามฝ่ายการเมืองอื่นๆไม่นิ่งเฉยครับไม่จะเป็นฝ่ายเจ้านโรงศรีหนุที่ลี้ภัยสลับกันไปมาระหว่างปักกิ่งกับเปียงยางมีการตั้งพรรคที่มีชื่อว่าฟุนซินเป็กระหว่างที่ลี้ภัยชื่อพรรคฟังแล้วหลายคนจะบอกว่ามันคงไม่ใช่ภาษาคแมร์มั้งชื่อแล้วฟังอาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับก็ใช่แหละครับไม่ใช่ภาษาคแมร์นะครับแต่ว่าเป็นตัวย่อของภาษาฝรั่งเศสครับอย่างที่บอกเจ้าศรีหนุเนี่ยโปรดการรับสั่งเป็นภาษาฝรั่งเศสไม่แพ้ภาษาคแมร์นะครับฟุนซินเป็กย่อ